วัสดีค่ะสมาชิกที่รักและผู้ที่ชื่นชอบงานถักทุกท่านนะคะหลังจากหายหน้าหายตาไปนานเดี๋ยววันนี้เรามาต่อเสื้อตัวนี้ให้เสร็จนะคะต่อจากคลิปที่แล้วเลยพอเราได้ความยาวตามต้องการสั้นยาวนี่แล้วแต่คนใส่เลยนะส่วนต่อแขนใครไม่ต่อก็ได้นะคะก็ใส่เป็นแขนกุดแขนในตัวหรือจะถักแค่ลูกโซ่ประมาณครึ่งแขนนี่ก็สวยนะคะย้อยๆแต่ถ้าใครต้องการถักแบบต้นแบบที่ถักออกมาหนึ่งข้างเพื่อเป็นแนวทางแล้วง่ายต่อการอธิบายนะคะจะได้เห็นภาพโดยไม่งงก็เดี๋ยวเรามาดูว่าถักยังไงนะคะปกติเราจะใช้12กีบใช่ไหมในการถักเสื้อแต่ตรงแขนเราจะใช้10กีบเพื่อจะบังคับทรงของเราให้เป็นทรงที่เราต้องการนะคะนี่ค่ะหน้าหลัง10กีบตรงกันนะคะแล้วก็มา10กีบตรงนี้ค่ะปลายแขนเพื่อที่จะบังคับไม่ให้มันบานออกเกินไปนะคะแล้วก็ดอกแซมของเราก็จะติดด้านหน้านี่ก็2จุดนะคะแล้วก็ด้านหลังก็ตรงกันด้วยนะ2จุดเดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันค่ะเราจะเริ่มต่องานไปที่ตรงหัวไหล่นะคะดึงลงมาแบบนี้4จุดค่ะ1 2 3 4 1ดอกมี12กีบเราถักออกมา2 4 6 8กีบเต็มพอกีบที่9ถักโซ่1นะคะถึงหลักที่3ก็ถักโซ่1เลยแล้วก็เชื่อมปกติค่ะ1 2 3โซ่1เชื่อมก็เหมือนกันทั้งตัวนะคะเพียงแค่ตรงจุดหัวไหล่นี่เราไม่มีดอกแซมแค่นั้นเองแล้วก็ถักต่ออีก2หลักพร้อมตุ่มโซ่ 3x ลงบน x กีบถัดไปโซ่3แล้วก็ถัก2หลักขึ้นมาพร้อมตุ่มพอหลักที่3เอาไปเชื่อมถักโซ่1โซ่ 3x ลงบน x โซ่3แล้วก็ขึ้นกลีบสุดท้าย f 2หลักพร้อมตุ่มหลักที่1หลักที่2หลักที่3โซ่1แล้วก็ไปเชื่อมกลีบสุดท้ายลงในจุดที่3แล้วก็มาเชื่อมด้านหน้าวิธีเชื่อมเหมือนกันทั้งตัวนะโซ่ 3x ลงบน x จบด้วยโซ่3แล้วก็เอามาปักตรงโซ่3ตรงกลีบแรกนี่ล็อก1ครั้งตัดไหมได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูงานต่อแขนดอกแรกนะคะตรงหัวไหล่นี่ค่ะตรงนี้มันก็จะเหลือช่องเล็กๆแบบนี้นะคะโดยเราจะไม่ถักแซมนะนี่เราจะถักค่อมตรงหัวไหล่ดูฝั่งนี้เห็นไหมคะดอกพับครึ่งนี่ค่ะมันจะเชื่อมด้านหน้าด้านหลังเห็นไหมคะตรงนี้ก็ลักษณะเดียวกันนะถ้าเราถัก1ข้างแล้วฝั่งอีกฝั่งเราก็ก๊อปปี้เลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะมันจะอยู่ลักษณะนี้มันจะค่อมชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังนะคะชิ้นหลัง2กีบชิ้นหน้า2กีบเห็นไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นแค่ช่องเราไม่ต้องแซมนะคะเนี่ยแล้วก็ตัดเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยดอกต่อไปนะคะก็จะตรงกับดอกนี้12กีบเหมือนกันนะอันนี้คือเราเรียกดอกที่1นะคะในการต่อแขนดอกที่2ของเราจะลงตรงนี้เราจะเชื่อมเข้าไปนี่นะคะจุดที่1จุดที่2จุดที่3จุดที่4เห็นไหมคะมันถูกเชื่อมเข้าไปกับดอกแซมแล้วแต่เราก็จะใช้กลีบนี้ร่วมกันนะคะจุดที่5ตรงห่วงเล็กๆโซ่3ของดอกแซมจุดที่6
ก็จะถูกใช้ไปกับดอกแซมเหมือนกันกับกลีบนี้เลยเห็นไหมคะจุดที่7พอจุดที่8นี่ก็คือดอกแซมใต้รักแร้เลยห่วงเล็กๆโซ่3นะคะนี่เราจะเชื่อมเข้าไป8จุดงานที่ถัก12กลีบแบบนี้นะเราถักออกมา1 2 3 4กลีบเต็มพอกลีบที่5เราก็จะไปเชื่อมในจุดที่บอกอีกครั้งนะคะ1 2 3 4 5กับห่วงเล็กๆของดอกแซม6 7จุดที่8ก็คือโซ่3ของดอกแซมนะคะวิธีเชื่อมก็เหมือนกันกับจุดนี้เอาไปเชื่อมกับจุดนี้ก่อนค่ะถักออกมา4กลีบนะพอกลีบที่5เนี่ยเอาไปเชื่อมวิธีเชื่อมก็เหมือนกันทั้งตัวค่ะเราจะไม่ลงรายละเอียดแล้วนะพอมาถึงขั้นนี้ต้องถักได้แล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อยากรู้วิธีถักดอกตั้งแต่เริ่มต้นทำยังไงก็ไปดู EP ที่1ของดอกบานบุรีนะเราจะเรียงไว้นะคะตรงวิดีโอค้นหาได้เลยค่ะเราก็จะพยายามถักช้าๆแล้วนะคะทีนี้พอช้ากว่านี้เราไปไม่เป็นเหมือนกันค่ะใครที่ว่าเราถักเร็วเกินก็ปรับลดสปีดหน้าจอมือถือของคุณได้นะถักช้าที่สุดแล้วค่ะถ้าช้ากว่านี้ก็แนะนำให้ไปเรียนเบสิกเลยนะคะตั้งแต่โซ่แรกแบบนี้ค่ะถักไปแบบนี้เลยนี่นะคะก็เชื่อมทั้งหมด8จุดเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนที่เราถักเสร็จทั้ง8จุดแล้วนะคะเราได้ถักต่อทั้งหมด8จุดแล้วนะคะตรงนี้ก็จะเหลือ4กลีบสำหรับดอกถัดไปต่อไปเราจะมาถักดอกลงสับหว่างตรงนี้นะคะซึ่งดอกนี้เราจะทำ10กลีบปกติมี12ใช่ไหมคะเราจะทำ10กลีบนะวิธีทำ10กลีบก็ขึ้นต้นปกติด้วยโซ่7นี่แหละค่ะเพียงแค่ x 12หลักเนี่ยเราจะทำแค่ x 10หลักแล้วเราก็จะได้ f โซ่2ทั้งหมด10ช่องเราก็จะได้10กลีบนะคะด้วยกันเวลาต่อเราก็จะต่อไปจุดนี้นะคะ1จุดที่2แล้วก็จุดที่3จุดที่4เราจะต่อเข้าไปทั้งหมด4จุดเราถักออกมา6กลีบเต็มพอกลีบที่7ถึงหลักที่2นะคะเราก็ถักโซ่1แล้วเอาไปเชื่อมกับ4จุดนี้ค่ะ1 2 3 4เราก็ได้ถักทั้งหมด4จุดเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกันทั้ง2ฝั่งเลยนะคะต่อไปเราจะถัก12กลีบเหมือนเดิมค่ะก็มีแค่ดอกนี้ที่ถัก10นะคะ10กลีบแล้วก็จะมาถักตรงปลายแขนอีก4ดอกนะคะสำหรับ10กลีบนอกนั้นเราก็ถัก12กลีบตามปกติค่ะดอกต่อไปเราก็จะต่อตรงนี้นะคะต่อลงตรงนี้จะต่อเข้าไป1 2 3 4จุดนะคะ1 2 3 4จุดคือดอกนี้ค่ะ1ดอกมี12กลีบเหลือไว้เชื่อม4จุดฉะนั้นเราถักออกมา8กลีบพอกลีบที่9ก็เอาไปเชื่อมค่ะถึงหลักที่3 1 2 3 4เชื่อมเข้าไปค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเสร็จ
ถักเสร็จออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะสำหรับดอกใต้ท้องแขนส่วนดอกแซมเล็กๆตรงนี้เดี๋ยวเรามาตามเก็บทีหลังนะคะมันก็จะปิดรอยโหว่ตรงนี้ต่อไปเราก็จะถักดอกนี้นะคะดอกนี้12กีบลงตรงนี้ค่ะต่อจากดอก10กีบตรงนี้นะเราจะเว้น1กีบตรงนี้เราจะเชื่อมเข้าไป1 2ส่วนตรงนี้ก็จะเหลือ1กีบแบบนี้ค่ะเอาไว้ทำดอกแซมถัก12กีบนะคะเราถักออกมา10กีบเต็มเอากีบที่11ไปเชื่อมนะคะเว้น1กีบตรงหัวไหล่ต่อเข้าไปจุดนี้กับจุดนี้กีบที่เหลือก็จะเหลือ1กีบเอาไว้ถักดอกแซมค่ะเว้น1นะดอกนี้ก็จะถูกเชื่อมเข้าไป2จุดแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วให้เราพับงานไปด้านหลังลักษณะเดียวกันกับแบบนี้นะ1 2 3 4 5 6มาด้านหน้า6กีบแล้วก็ไปด้านหลังอีก6กีบที่เหลือพับครึ่งเลยกีบตรงกีบนะคะนี่ลักษณะมันก็จะเหมือนดอกแรกที่เราถักมาดูฝั่งที่ทำเสร็จนี่นะมันก็จะตรงกับดอกนี้เห็นไหมเสร็จแล้วที่เราเว้นไว้1กีบตรงนี้นี่นะคะเราจะไว้ทำดอกแซมแต่เดี๋ยวเราจะทำทีหลังฉะนั้นดอกต่อไปก็จะลงตรงนี้ค่ะทำออกมา12กีบเหมือนเดิมแล้วก็ถักออกมา7กีบเต็มเราจะเอากีบที่8ไปเชื่อมนะคะกับจุดนี้เห็นไหมเว้น1กีบเอาไว้ทำดอกแซมเหมือนจุดนี้นะแล้วก็เราจะเชื่อมเข้าไป1จุด2จุดนะคะสำหรับดอกนี้พอมาดอกนี้เราก็จะเว้น1กีบแล้วก็มาเชื่อมอีก2กีบนะสรุปแล้วดอกนี้เราจะเชื่อมเข้าไป1 2 3 4จุดพอมาถึงจุดตรงนี้เราก็จะถักกีบเต็มเว้นไว้นะเพื่อไว้เชื่อมกับดอกแซมเราถักออกมาแล้ว7กีบกีบที่8ก็เอาไปเชื่อมค่อยๆดูนะแขนมันจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงเวลาวางผังงานแต่ก็ไม่เกินความพยายามนะเนาะถ้าใครอยากได้แขนลักษณะนี้ให้ถักไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จเราจะได้ไม่งงค่ะสำหรับดอกนี้นะคะถักเสร็จก็จะเป็นลักษณะนี้ให้สังเกตนะในจุดนี้เหลือดอกละ1กีบนี่ค่ะเอาไว้ถักดอกแซมก็จะมี4มุมแบบนี้นะต่อไปเราจะถักห้อยลงตรงนี้นะคะเพื่อที่จะบังคับให้งานบานออกค่ะสำหรับดอกนี้เราก็จะเว้น1กีบเราจะต่อเข้าไป1 2จุดตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะเหลือ2กีบให้สังเกตงานนะคะเราจะต่อเข้าไปจุดนี้ค่ะถัก12กีบถักเต็มออกมา10กีบเอากีบที่11ไปเชื่อมเหมือนเดิมเว้น1กีบนะแล้วก็ต่อจุดนี้กับจุดนี้ต่อเสร็จก็จะเป็นลักษณะห้อยๆแบบนี้นะคะทีนี้เราจะพับครึ่งในลักษณะแบบนี้นะคะพับไปด้านหลัง6กีบเอาไว้ด้านหน้า6กีบให้เรานับค่ะ1 2 3 4 5 6เห็นไหมคะพับครึ่งเลยกีบตรงกีบนะคะนี่ค่ะงานเราก็จะเริ่มเยื้องออกด้านนี้ก็จะเยื้องออกไปทางนี้ก็จะบานๆนะคะ ต่อไปเราก็จะทำดอกลักษณะเดียวกันนี่แหละค่ะติดลงตรงนี้โดยที่เราจะเชื่อมกีบด้านล่างที่พับไปด้านหลังนี่นะคะ1จุดตรงนี้อีก1จุดเป็น2นะคะสำหรับดอกนี้มันจะค่อมค่ะค่อมตรงหัวไหล่ทีนี้ก็ดอกนี้1จุด2จุดทั้งหมดเป็น4จุดนะคะเราถักออกมาทั้งหมด12กีบรอบนอกเราถัก2 4 6 8
8กีบเต็มพอกีบที่9เราก็ไปเชื่อมจุดที่บอกนะคะจุดที่9ที่10 11 12เดี๋ยวเรามาดูตอนเชื่อมเสร็จค่ะดอกนี้กางออกมาเห็นไหมคะจุดค่อมของมันจุดกึ่งกลางเนี่ยมันจะไปด้านหลัง1อันนี้ก็จะเหลือ5กีบก็พับไว้เหมือนเดิมนะคะเชื่อมด้านหน้า2เห็นไหมที่เหลือก็พับไปด้านหลังพอมาจุดนี้เราก็จะพับไปด้านหลัง1กีบที่เราเชื่อมเนี่ยเราจะเหลือแค่1กีบไว้โชว์ด้านหน้านับ1 2 3 4 5 6พับครึ่งกีบตรงกีบนี่นะคะงานที่ได้มันก็จะเริ่มบานออกมาเป็นทรงระฆังนะคะต่อไปในแถวสุดท้ายของปลายแขนนะคะเราจะถัก10กลีบนะคะต่อเข้าไปตรงนี้ค่ะมันจะได้เฉียงเยื้องออกไปฝั่งนี้นะคะเราจะต่อเข้าไปลักษณะเดียวกันเหมือนดอกเมื่อกี้เลยก็คือค่อมไปด้านหลังนี่นะคะเชื่อม1จุด2จุดอันนี้ก็จะเหลือ2กีบเอาไว้ถักในดอกถัดไปนะคะเราถักออกมา10กลีบพอกีบรอบนอกเราถักทั้งหมด8กีบเต็มพอกีบที่9เราก็เอาไปเชื่อมกับจุดที่ว่าพับไปด้านหลังนะคะ1กีบแล้วก็กีบที่10ก็เชื่อมกับจุดนี้ค่ะตรงนี้ก็จะเหลือ2กีบเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จนี่นะคะเราก็ได้ต่อเข้าไป2จุดตรงปลายแขน10กีบเราก็แบ่งหน้า5หลัง5นะคะแบ่งครึ่งกีบชนกีบค่ะแบบนี้ให้ได้ลักษณะนี้นะคะปลายแขนของเราก็จะเยื้องไปค่ะทีนี้ดอกต่อไปก็ถัก10กีบอีกเราก็จะวางตรงนี้นะคะเราจะเชื่อมเข้าไปจุดนี้ค่ะ1 2 3 4 5 6เราจะใช้เชื่อม3ดอกนี้ก่อนนะคะเราถักออกมา10กีบพอกีบชั้นนอกเราถัก4กีบเต็มเอากีบที่5ไปต่อกับดอกนี้นะคะกีบที่6กีบที่7ที่8ที่9ที่10เชื่อมไปให้ครบทุกจุดเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะเชื่อมเสร็จก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะทั้ง6จุดตรงนี้ก็จะเหลือ4กีบหรือ4จุดนั่นเองดอกถัดไปก็จะถักเหมือนกันนี่แหละค่ะ10กีบลงตรงนี้นะแต่ตรงนี้มันจะมีช่องโหว่ใหญ่ๆตรงนี้เพื่อที่จะติดดอกแซมดอกแซมก็จะมี1 2แล้วก็3ตรงจุดใต้รักแร้แค่นั้นเองค่ะเราถักออกมา10กีบถักกีบรอบนอก3กีบเต็มแบบนี้เอาจุดที่4ไปเชื่อมกระดอกนี้นะคะเป็นจุดที่4ที่5จุดที่6จุดที่7เชื่อมนะคะพอจุดที่8เราก็จะถักกีบเต็มแบบนี้ค่ะเพื่อที่จะเอาทำดอกแซมอย่างที่บอกแล้วก็อีก2จุดสุดท้ายก็จะเกี่ยวกับจุดนี้กับจุดนี้นะคะดอกนี้ก็จะเหลือ2กีบเอาไว้ถักดอกถัดไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จกันเลยถักเสร็จก็จะอยู่ลักษณะนี้ให้สังเกตตรงจุดช่องโหว่นี้จะมีดอกแซมมันจะมี1กีบเห็นไหมคะดอกละ1กีบ4มุมค่ะที่เหลือไม่เกี่ยวนะดอกแซมก็จะมี2จุดนี้แล้วก็จุดใต้รักแร้อย่างที่บอกต่อไปดอกสุดท้ายปลายสุดนะคะก็จะทำ10กีบเหมือนกันวิธีต่อก็จะเหมือนดอกนี้เลยค่ะแต่อยู่จุดนี้นะเราจะต่อไป1 2แล้วก็ดอกนี้ค่ะ3 4จุดตรงนี้ก็จะค่อมไปด้านหลัง1กีบนะคะเหมือนกันเลยนะวิธีเราถักออกมา10กีบกีบรอบนอกทำทั้งหมด6กีบเต็มกีบที่7เราก็จะไปเชื่อมจุดที่กำหนดนะคะ7 8 9 10เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเชื่อมเสร็จแล้วค่ะดอกสุดท้ายของเราที่ต่อ4จุด1 2 3 4เสร็จแล้วเราก็พลิกไปด้านหลัง5กีบแล้วก็เอามาไว้ด้านหน้า5กีบนะคะเหมือนกันแบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะงานที่ได้นี่คือแขนของเรานะคะแขนทรงบานๆปลายนะเดี๋ยวเราจะพลิกงานไปด้านหลังแต่ก่อนอื่นตรงไหนที่มันโดนพับนี่นะคะให้ใช้ตัวมาร์กหรือว่าถ้าไม่มีก็ใช้เข็มกัดก็ได้นะคะกัดไว้งานมันจะได้ไม่พลิกให้กีบตรงกีบนะคะนี่ค่ะมันจะได้ไม่พลิกเนี่ยเราจะได้ไม่งงค่ะติดตรงเฉพาะที่ตรงพับนะ6จุด
นี่ค่ะทีนี้จะให้สังเกตงาน10กีบตรงปลายแขนจะมี4ดอกนะคะแล้วก็อีก1ดอกอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อที่จะบังคับงานให้มันเริ่มบานออกนะทีนี้เราจะพลิกงานไปด้านหลังนี่นะคะเราพลิกงานมาอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะด้านนี้ง่ายมากก๊อปปี้ด้านที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอย่างเช่น10กีบก็เหลืออีก2ดอกแล้วก็10กีบตรงนี้นะคะที่เหลือ12กีบวิธีเชื่อมด้านล่างเชื่อมจุดไหนเราก๊อปปี้เลยอย่างเช่นดอกนี้มี12กีบใช่ไหมคะเราถักออกมา4กีบสมบูรณ์เต็มกีบที่5ไปเชื่อมจุดนี้ใช่ไหมเราก็ก๊อปปี้มันเลยไปเชื่อมตรงจุดเล็กๆตรงโซ่3เนี่ยเห็นไหมคะแล้วก็ต่อไปก็กีบนี้เนี่ยก็ปีมันเลยตรงนี้ก็เชื่อมห่วงโซ่3เล็กๆตรงนี้ตรงดอกแซมดอกนี้ก็เชื่อมเข้าไปอีก2กีบดอกนี้ก็2กีบเห็นไหมคะเราก๊อปปี้งานเลยนะและก็อย่าลืมดอกนี้นะคะอย่าลืมเชื่อมให้มันติดกันด้วยงานเราจะได้วนเป็นวงกลมค่ะแล้วก็อีก2กีบด้านล่างดอกนี้นะคะอยู่ด้านบนเราก็เชื่อมเข้าไปด้วยอีก2กีบนะคะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมคะมันจะวางเป็นแพทเทิร์นอยู่ง่ายค่ะเราก็ก๊อปปี้ไปเลยเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครั้งตอนเราถักเสร็จครบทุกดอกเลยนะคะจะได้เห็นภาพชัดๆนี่นะคะแขนของเราที่ได้ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ดอก10กีบตรงกันบนล่างค่ะอันนี้ก็10กีบนะทีนี้ดอกนี้2กีบมันก็จะเชื่อมกันเห็นไหมคะบนล่างแขนเราก็จะวนเป็นวงกลมอีก1กีบตรงนี้ค่ะตรงหัวไหล่เห็นไหมคะให้มันเชื่อมกันต่อไปเราก็จะถักดอกแซมลงในช่องโหว่2ช่องนี้นะคะบนล่างก็ด้านละ2ดอกทั้งหมดก็จะเป็น4ดอกนะคะสำหรับดอกแซมเห็นไหมคะขาสั้นแล้วก็มาขายาวขาสั้นขายาวนะคะคนเข้ามาใหม่เข้าไปย้อนดูนะคะ EP 1 2 3ที่ทำไว้ส่วนใครทำเป็นก็ถักไปเลยค่ะตรงช่องตรงนี้เป็นมุมก็ขายาวด้วยโซ่6ตรงนี้ขาสั้นก็โซ่1นะคะเนี่ยมันจะเป็นกีบเป็นร่องแต่เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูตรงรักแร้ก่อนอื่นต้องหมุนงานมาก่อนค่ะตรงรักแร้เนี่ยเราจะปรับนิดนึงค่ะเราจะใช้โซ่1หรือขาสั้นเริ่มตรงจุดร่วมเห็นนะคะเนี่ยจุดร่วมตรงนี้ใต้รักแร้เลยนะเราจะใช้ร่วมกันเราจะเริ่มที่ขาสั้นด้วยโซ่1เป็นร่องต่อมาระหว่างกีบเราจะทำเป็นขายาวลงตรงนี้นะคะด้วยโซ่6เสร็จแล้วก็มาขาสั้นด้วยโซ่1เสร็จแล้วตรงร่องนะคะเราจะทำตรงร่องระหว่างกีบเนี่ยเป็นโซ่6ทำขายาวขาสั้นขายาวลงตรงนี้นะคะแล้วก็มาขาสั้นจบด้วยขายาวตรงนี้ค่ะอย่างที่บอกนะคะใครที่ยังทำดอกแซมไม่เป็นให้ไปย้อนดูคลิปแรกๆที่ลงเราลงไปในช่องถัดไปค่ะโซ่1เสร็จแล้วหยิบงานขึ้นมาจุดใต้รักแร้เลยนะจุดเชื่อมเห็นไหมมันเชื่อมเข้าไป1จุด2จุดแล้วเนี่ยปักเข้าไปจุดนี้เลย x โซ่1หยิบดอกแซมแล้วมา x ลงในช่องถัดไปขึ้นมุมที่1โซ่2 F ลงไปในโซ่2ตรงนี้เห็นไหมคะ F ครั้งที่1พร้อมตุ่มนี้ใช้โซ่3แล้วก็ดึงผ่านนะคะ2หลักF ครั้งที่3เราจะทำขายาวนะคะเพราะว่าเราทำขาสั้นแล้วเนี่ยเราทำขายาวด้วยโซ่6 1 2 3 4 5 6เสร็จแล้วจับนะคะระวังนะปกติเราจะลงตรงนี้ใช่ไหมคะแต่ใต้รักแร้เราจะขยับมาตรงระหว่างกีบเนี่ยกีบตรง x เลยนะคะแทงลงไป x โซ่6หมุนงานมาดึงผ่านกับหลักเมื่อกี้ค่ะกับ F ดึงผ่านแล้วก็ทำ F พร้อมตุ่มอีก2หลักลงที่เดิมตุ่มด้วยโซ่3เราได้1มุมแล้วนะเสร็จแล้วโซ่2 x ลงไปในช่องถัดไปขายาวแล้วสลับมาทำขาสั้นด้วยโซ่1เห็นไหมคะตามร่องเลยนะตามร่องไล่มากีบนี้เราใช้ไปแล้วจุดนี้ทีนี้ x ลงไป
ตรงจุดรวบนะคะหรือจุดเชื่อมแล้วก็โซ่1มา x ลงในช่องถัดไปต่อไปเราจะทำแบบนี้อีกนะคะลงตรงนี้คือมุมที่2โซ่2ก่อน f 2หลักพร้อมตุ่มครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ทำขายาวด้วยโซ่6เสร็จแล้วก็ไล่มาเลยนะคะลงจุดนี้นะไม่ใช่จุดนี้นี่ลงระหว่างกีบเลยตรง x โซ่6หมุนงานเอามาเกี่ยวกับหลักเมื่อกี้ค่ะตรง f นี่ต้องเกี่ยวก่อนนะไม่งั้นมันอ้าแล้วก็ f พร้อมตุ่มอีก2ครั้งครั้งที่1ครั้งที่2โซ่2 x ลงในช่องถัดไปขายาวแล้วมาทำขาสั้นในโซ่1เห็นไหมเราก็ไล่มาเราลงนี้ทีนี้ก็กีบถัดไปเลยตรงจุดเชื่อมปัก x โซ่1แล้วก็มา x ลงช่องถัดไปเห็นไหมคะนี่ต่อไปก็จะสลับมาทำขายาวหรือมุมที่3ขึ้นโซ่2 f 2ครั้งพร้อมตุ่มครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ทำขายาวด้วยโซ่6 1 2 3 4 5 6แล้วก็ไล่มากีบนี้เสร็จไปแล้วก็มาลงกึ่งกลางเลยกึ่งกลางระหว่างกีบต่อไปนะคะตรง x 1 2 3 4 5 6เอามาเกี่ยวกับ f เมื่อกี้ก่อนดึงผ่านแล้วก็ f อีก2ครั้งลงที่เดิมพร้อมตุ่มครั้งที่1ครั้งที่2จบด้วยโซ่2แล้วก็ x ลงในช่องถัดไปสลับมาทำขาสั้นด้วยโซ่1ลงตรงจุดเชื่อมจุดต่อไปเลยนะคะ x โซ่1แล้วก็ x ลงช่องถัดไปขึ้นมุมที่4มุมสุดท้ายโซ่2ก็สลับมาทำขายาวแบบนี้ค่ะครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ทำขายาวด้วยโซ่6นี่แล้วก็มาลงตรงจุดสุดท้ายตรงนี้เลยก็คือจุด x ระหว่างกีบ1 2 3 4 5 6เอามาเกี่ยวกับ f หลักเมื่อกี้จบด้วย f พร้อมตุ่มอีก2ครั้งลงที่เดิมครั้งที่1ครั้งที่2จบกีบด้วยโซ่2ลงบน x ตรงจุดเริ่มต้นเลยนะคะที่เราถักเห็นไหมคะดึงผ่านเลยล็อก1ครั้งตัดไหมค่ะตัดไหมแล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูงานนี่นะคะที่เราถักเมื่อกี้เนี่ยมันจะปิดรูโหว่ตรงนี้ข้อสังเกตนะคะตรงเฉพาะใต้รักแร้นะที่เราสาธิตให้ดูเนี่ยข้อสังเกตตรงไหนลึกเนี่ยเห็นไหมคะมันจะลงกับระหว่างกีบตรงไหนเป็นขาสั้นเนี่ยมันจะลงตรงตื้นตรงจุดดอกกับดอกเชื่อมกันเห็นไหมคะตรงนี้มันลึกก็จะลงตรงระหว่างดอกเห็นไหมเฉพาะไอ้ตรงรักแร้แล้วก็ให้ถักดอกแซมที่เหลือนะคะอีก4ดอก1 2 3 4ถักเหมือนตัวเสื้อเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูงานอีกครั้งตอนขึ้นหุ่นโชว์ค่ะเสื้อของเราที่ถักเสร็จก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ
เสื้อทรงนี้สวยหวานมากค่ะโดยเฉพาะแขนบานพิ้วๆแต่ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถถักได้ตามที่คุณต้องการเป็นแขนตรงแขนกระบอกหรือแขนในตัวก็ได้นะแต่ส่วนตัวสาวน้ำมนต์ชอบสไตล์นี้เสร็จแล้วก็นำไปซักแล้วก็แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มพอแห้งก็เอามารีดด้านนอกด้านในด้วยไฟกลางนะงานเราก็จะถูกล็อกลายครั้งต่อๆไปก็ไม่จำเป็นต้องเอามารีดอีกครั้งเราก็จะได้ลายผ้าสวยๆเหมือนลายลูกไม้นะคะถ้าใครชอบก็สามารถถักตามได้ตั้งแต่ EP ที่1จะเรียงไว้ให้ในวิดีโอนะกดเข้าไปถ้าดูแล้วถ้าชอบก็สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้ำมนต์ได้ทำคลิปดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมโดยไม่ข้ามโฆษณานะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ